Le 25 février 1963, de l'hélicoptère présidentiel venu me prendre à la base de Saint-Andrew, je débarquai dans le parc de la Maison-Blanche. Il faisait mauvais temps, la neige tombait et le froid sévissait. Le président Kennedy m'apparut sur le perron, grand, mince, souriant, dans un manteau léger pour la température glaciale qui régnait. Je fus impressionné par la jeunesse du président, son assurance et aussi par son regard très droit. Il avait les yeux marrons et quand on les fixait, il paraissait avoir des reflets bleus. Après les cérémonies de réception d'usage et avant le lunch offert par le président, je fus introduit par mon hôte dans son bureau par un couloir et une porte que je ne connaissais pas. Car je dois dire que je fus déjà introduit dans ce même bureau quand j'ai eu l'honneur d'être reçu par le président Truman en 1951 et par le président Eisenhower en 1956. Nous étions accompagnés pour cette courte entrevue par le président du Conseil laotien, le prince Suvarnabhumi, l'ambassadeur des États-Unis au Laos, M. Léonard Eunge, l'ambassadeur du Laos aux États-Unis, Son Altesse royale le prince Khampan, et par l'interprète officiel. Le président me plaça dans un coin réservé à la grande pièce, sur un fauteuil, face à la lumière. J'avais à ma gauche le prince Suvarnabhumi sur un canapé, à ma droite l'ambassadeur Unger sur une chaise, le président s'assit devant moi sur sa chaise à bascule. Ainsi installé, il avait la possibilité, dans la conversation qui s'ensuivit, de se rapprocher de son interlocuteur
en basculant en avant et de le scruter un instant et de reculer ensuite son corps par mouvement de bascule inverse et de maintenir son buste penché à l'arrière pour pouvoir apprécier et juger avec le recul l'esprit et la pensée de la personne d'en face. Ce procédé matériel de conversation m'a paru fort astucieux. Il pouvait éviter de cette manière les mouvements scabreux et toutes les réactions trop visibles. La conversation qui suivit fut assez brève, car il fallait dans un instant passer à table. Le président me dit la satisfaction des États-Unis de voir le Laos neutre et vraiment indépendant, que les États-Unis apporteraient un concours amical pour faire observer toutes les stipulations des accords signés à Genève, que le statut de neutralité. Le président me dit que le statut de neutralité convenait au Laos, qu'il n'y avait pas d'autre position plus avantageuse pour le Royaume, étant donné que, d'après ces informations, les renseignements très précis qu'il avait, la défense du Laos s'avérait difficile pour les États-Unis. Étant donné la nature du terrain, l'éloignement des bases, les États-Unis, après l'analyse de toutes ces données en présence, avaient incliné vers cette situation le plus raisonnable pour le royaume laotien. Évidemment, un des partis en présence au Laos, le Pathet de Lavre, refuse le contrôle de la CIC sur les points où les trois partis ne sont pas unanimes pour demander le contrôle. Mais les États-Unis étudieraient les possibilités pour faire observer d'une façon rigoureuse les accords de Genève. Entre parenthèses, j'avais eu avec le président un échange de lettres concernant la modification d'attitude des États-Unis sur la défense du Laos et le ralliement de la politique américaine au statut de neutralité du Royaume du Laos. Je fis donc, au cours de ce court entretien, avant le lunch, part au président de notre déception de ce manque de continuité dans la ligne politique qui avait été suivie déjà pendant près de 8 ans. Je lui dis le heurt spirituel et mental d'un petit peuple comme le nôtre, habitué à asseoir sa sécurité sur une base de défense militaire, politique et diplomatique établie depuis des années, doit modifier à la suite de la décision d'une grande puissance comme celle des États-Unis, la conception assimilée au cours de longs mois d'entreprises de raisonnement et de propagande. Mais puisque c'est une nécessité devenue évidente, il faut s'adapter à la position nouvelle. Nous ferons tout pour nous adapter, et ce, loyalement. Ce sont des paroles très sibyllines, me dit le président. La réponse que j'avançais me paraissait être très claire. Je lui fis cette remarque. Il y a une très grande différence entre la responsabilité des chefs d'État. Le président des États-Unis, lui, est responsable de tous les actes et des décisions qu'il accomplit et qu'il prend en toute connaissance de cause et en toute conscience. Un roi tel que je suis, un roi constitutionnel, toute proportion gardée en ce qui concerne l'importance du pays naturellement, est responsable de tous ses actes et décisions propres, mais est aussi responsable de tous les actes et décisions prises par d'autres que lui, par exemple par d'autres chefs d'État concernant son pays, par les premiers ministres et même par des leaders des partis. Lui, le roi du Laos, est responsable vis-à-vis de son pays, de tous ses actes. En plus de cela, pèse sur lui le poids du passé historique et le poids d'un avenir d'incertitude pour son peuple et son pays.
Quoi qu'il en soit, je remercie le président des États-Unis et le gouvernement américain sur la politique de bienveillance qu'ils manifestent envers le Laos dans la situation actuelle. Et on vint prévenir le président que le lunch était prêt. Le 26 février, en fin d'après-midi, une réception était préparée en l'honneur du président Kennedy à l'ambassade royale du Laos. Le président vint et montra une grande amabilité en tenant à serrer la main à tous les aimables hôtes que nous recevions. Après, dans un petit salon de l'ambassade où nous nous trouvions seuls réunis, le président me dit ceci: « C'est bien que vous soyez venus. Ma femme aurait voulu faire votre connaissance, d'une personne qui a émis cette réflexion sur la responsabilité des chefs d'État. Nous aurons demain une conversation plus longue sur les problèmes qui intéressent le Laos. Je comprendrai mieux maintenant, plus encore que par le passé, la position laotienne. Il y eut la petite cérémonie des échanges de cadeaux. Le président m'observait malicieusement quand il me présenta, étalé sur une table, le nécessaire de bureau en argent massif, portant sa griffe, qui était son présent personnel, et manifesta des signes de contentement quand je lui présentai le vase en argent laqué, produit de l'artisanat laotien. Hélas, quand il chercha à lire les inscriptions, il n'y en avait pas. Il ne dit rien. Entre parenthèses encore, au cours de cette réception, j'eus la vision d'un président des États-Unis supervisant les fluctuations de la politique mondiale, maître des forces armées puissantes, donnant le signal de départ des missiles dans l'espace, mais aussi sensible à l'intimité et à la fraîcheur des joies familiales. Ce côté humain m'a fortement ému. Quand le président nous quitta, on me dit que, contrairement à son habitude, il était resté un temps long dans de pareilles réceptions. C'est une joie et un honneur pour le petit royaume du Laos. กองทัพบกเป็นกองทัพของประชาชนลาวกองทัพบกลาวในวันกองทัพบกลาวปี 1965 ที่เวียงจันทน์นายและพลทหารได้เดินสวนสนามเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์ต่อองค์พระประมุขต่อรัฐธรรมนูญและต่อชาติโอละนอนวลเอ๋ยบัดนี้เด้อสบายดีทุกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพตามที่นี้เฮาเห็นอยู่ในจอนี้หมอลำเฮาขอแจ้งคือการบันทึกภาพของพระบาทสมเด็จเจ้ามหาชีวิตแต่ให้ฟังเรื่องต่อไปเข้าเสด็จประพาสแขวงภาคใต้ของพระราชอาณาจักรประชาชนกับพระองค์อยู่ห่างไกลหรือไกลเฮาจะเห็นในเรื่องที่นี่มาแจ้งข่าวพระบาทสมเด็จเจ้าชีวิตของลาวคนสำคัญอีกด้วยหลายท่านร่วมกันในมื้อนี้เสด็จสู่บริคันเมืองปักสันน้ำเดินจมูกเฮาคงหูประชาชนคอยตอบมายิงใส่น้อยนุ่มราชการพร้อมเหลือล้นนับเอาไว้มื้อนี้ได้ทรงพระราชบาสีประเพณีของลาวหีดของมีไว้ประชาชนเศร้าค่ะราชการทุกภาคประจำเชียงแหลมเมืองตากามาพร้อมพร้อมอวยพรให้แก่พระองค์ต่อจากนั้นทรงผูกญาพหัตถ์ถึงอำนวยอวยพรให้พระองค์เฮานี่ทรงสถิตเทียนพันบัลลังก์ทองที่บาทตุ่มไฟป่าเมืองบ้านนี่อยู่ดีเด้อมันจบบทนั้นพระองค์เฮาทรงว่าขอพระทัยที่ไฟป่าอวยพรให้สู่อันในตอนบ่ายมื้อนั้นองค์พระบาทสมเด็จได้เสด็จไปยังห้องพญาบาลค่ายทหารเมืองนั้นทรงสัมผัสมือด้วยราชการผู้มีเกียรติ
พระองค์กล่าวความจำเป็นเจ็บไข้บ่มีไผดีหลีกพระองค์ราชทานยาทั้งหลายนี่ไว้แก้ให้คนไข้อยู่เย็นต่อจากนั้นพระองค์ย้ำคนไข้ผู้นอนเตียงเจ็บป่วยและอวยพรทรงให้คนไข้จงสบายต่อจากนั้นพระองค์เลยเคลื่อนย้ายทรงพระราชดำเนินไปเยี่ยมยามห้องเฮียนอยู่ปากท่านเมืองนี้ในประเทศหมายมุ่งกันนิ่งถึงบ่ได้ขาดประเทศชาติก้าวหน้าเฮียนหูจังดีในวาระเดียวนี้พระองค์ทรงพระโอวาทราชทานหอปื้มให้เฮาได้สูตรเฮียนแล้วจากนั้นพระองค์เฮาเสด็จเข้าไปในทอดพระเนตรถึงลูกศิษย์นายครูนาบบุญมากล้นได้ทูลเก้าพระละอองปื้มพระองค์ท่านให้เรื่องสำคัญของศาสตร์คือเรื่องประวัติศาสตร์ขอทุกคนอย่าเว้นเฮียนหูจังดีในตอนแรกมื้อนี้มีเจ้าเมืองตาเสียงและนายบ้านหลายคนได้มาร่วมมีโอกาสได้เฝ้าพระองค์เจ้าจังเห็นคำขึ้นมือนั่นการพบงั้นถวยบานฟอนแบบนี้ลดจะหน้าเสียงดอกไม้เลือกคู่เสน่หาเอาแต่บุญเคยของวาสนาเคยได้พ่อดีนั่นน้ำบาซึ่งว่าป้าได้มาพบพ่อนาเวลาน้องเสียงหาลดจะหน้าเห็นหน้านี่บ่คู่นางคิดเบิ่งร่างกายสีสันกำดำมุเมาแต่ที่สันได้บุญกำตุกแต่งบุพกรรมก็สาพนางทองบ่ขินนาคสินสาวน้อยของเล่าฟอนดีเป็นระเบียบเรียบร้อยถวายเจ้าโซพระองค์กาละวงมีขึ้นจากฝ่าซ้ายสีสว่างโสมานัดเลี้ยวได้พระไทยเจ้าซึ้นบานจังแหล่ลำวงด้วยสติสุภาพทรงพระเกียรติถึกต่อพระองค์เจ้าอย่างดีทั้งในพลผู้มีด้วยนำกันมวลซื่นมือล้นมาแล้วได้เสด็จเข้าสู่เมืองพระองค์เฮาเสด็จเข้าไปในเมืองเก่าทรงหับต่อดอกไว้ถวายให้แก่พระองค์ประชาชนผู้หับตอนมีเศร้าสัตว์อเมริกาห่วมอยู่กับคนลาวมากมายหลายหน้าโอ้ปัดนี้ถึงเวลามาแล้วบาสีถวยบาทลาดประเพณีอย่างนี้มีไว้แต่เดิมการบาสีเฮานั้นคือมีใจฮักฮอต่อพระบาทสมเด็จเจ้ามหาชีวิตนั้นบ่ใจเหลียวแบ่งสองประชาชนพี่น้องหวังพึงชีวิตโอ้น้อพอปารมีสมภารแห่งองค์กษัตริย์เจ้าพระองค์เฮาเสด็จอ้อมชมเมืองทอดพระเนตรสวนพักละแม่น้ำเดียวนี้จังเห็นในภาพดีพระองค์อยู่เมื่อปักสันในเลือกงามย่ำดีไปลวงมาถึงแล้วพระองค์ราชท่านให้เหรียญตาคว่ำสอบแย่ขาราชการแขวงบริคันใจในยิ่งหีกด้วยเสมอดำดังกันเดิมในมือนาเสด็จตรวจแถวทหารล่าจากเมืองปากสันลวงหอเฮินป่าปัสสะส้นค่อยท่าพระองค์เฮาลาจังพ่อย่นพระตีนนาเสด็จมาหอดแล้วพระองค์เจ้าเล่าลงพร้อมพำด้วยเทพราชมเหสีปัสสะส้นเจ้าเมืองอยู่ข้องค่อยตอนเป็นขบวนเลี้ยนใหม่เข้มทั้งไปตลอดขบวนรถพระที่นั่งหอดแล้วพระองค์เจ้าเล่าลงทรงพระโซดอกไม้เท่าแก่ในนางเจ้ามเหสีกำสวนมวลพระไทยองค์เจ้าแสดงทอพระไทยด้วยกับตัวเมืองไทยแขกเครื่องสหับดอกแม่เสด็จใหญ่หลวงไก่พลทลายมาฝ่าพระองค์เฮาล้นดังเมื่อนี่ละที่ประทับขับขังประชาชนเขาเฝ้าทุนเก่าพระละอองราษฎรไฟฟ้าทรงประหลาดบาสีในสถานที่ประทับอังหอจดแน่นแสดงถึงความไข่ประชาชนกับพระบาทโอ้ย้ำหนึ่งพระองค์ขอบพระไทยเก่าต่อพวกไฟฟ้าติมาห่มหอหอมปูติมารับตอนทำพระราชบาสีแสดงถึงจิตใจว่าฮักแพ่งพระองค์เจ้าพระองค์เฮาทรงหูในความสัตย์ซื่อโอ้นอพอราษฎรไฟฟ้าใจตั้งต่อพระองค์ทุกคนหวังสนบารมีของพระบาทขอให้สุขอยู่สังสบายบ้างทั่วกันศาสนาพุทธนั้นพระองค์ผู้ประทับเป็นพ่อพิมพ์ของลัทธิของมีไว้พระองค์เฮานำด้วยราชการทุกฝ่ายประชาชนพำพร้อมนำหล่อมให้พระองค์นำขบวนไปไหว้ทำพิธีพุทธศาสตร์ธาตุที่โคตรตั้งไว้อารามกวงควงสูงพระองค์ผู้ตั้งมั่นในศาสนาพุทธเสื้อพระธรรมคำสอนแทงหัวผู้โทเจ้าพระองค์เฮาทรงไหว้คุณธรรมล้ำเลิศขอให้สู้สดไปให้เล่าได้อยู่เย็นจากทักแขกเราใดพร้อมหมู่บริพารเสด็จมาถึงบนเจ้าขี่ยนต์เหินฟ้าทรงเฮลิคอปเตอร์ยนต์ยานปฏินังมาสู่น้ำกระดิ่งบนทำไมจะเปิดสั่งพระองค์เจ้าเราลงในขบวนเสด็จนี้มีท่านเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาและพวกเจ้าหน้าที่ขององค์การยูเซตโอ้นอพอก็ได้มาพำพร้อมจะไปรวมห้อมกันนอกจากนั้นเบาไฟประชาชนเพียงจำนวนหลวงหลายเจ้าหลังมาห้อมเต่าตากมาทุนเฝ้าพระละอองไตฟ้าพระองค์เฮาทรงหับซอดอกไม้ผู้ค่อยถ่ายืนถวายประชาชนไฟฟ้าหน่อยนุ่มยิงไส้ในเขตของข้าเมตินแถวทางนี้ไปก็ค่อยคลองทาพระองค์มาอยากเบิ่งบาดพามีพิธีได้เปิ
ดขึ้นพระองค์เจ้าผู้ประทานพานาทานงูลสนานิกรนั่นผู้ขึ้นก้าวตั้มมิดผู้ต่างนารัฐบาลลาได้จักเข้านี่และเป็นผู้ต่างนาประชาชนของศาสตร์ขอขอบใจอเมริกามากล้วนได้มาสร้างสถนนสิ่งที่เห็นอยู่นี่เครื่องสิริมงคลที่พระองค์ของเฮาสิได้ทำพิธีขึ้นบัดนี้นั่นท่านเลี้ยวอนาถดังคือเอกอัครราชทูตสหรัฐกาทะเลงความเมาโครงการนี้ถ้าสำเร็จลงแล้วสิเป็นทางติดโตวางเงินจักรพรรดิไปมาได้สำบายบัดนี้นั่นโดยพระบาทสมเด็จเจ้ามหาชีวิตผู้ประธานพิธีนี่พอถึงยามดีแต่มหาไส้ได้ลึกและเสด็จล่วงไผ่ถึงเท่าที่สถานเปิดนาดินมือนี่พิธีใหญ่เลยที่สุดด้วยพระหัตถ์ของประมุขผู้นั่งหัวทุ่นเก่าพระองค์เฮาทำนี่เป็นทางการเพิ่นบาเจ้าหน้าที่ลาวและอเมริกาถวายความขอพระกรุณาธิคุณแห่งองค์กษัตริย์เจ้าที่พระองค์มาเข้าในพิธียิ่งใหญ่โครงการนี้การร่วมมือร่วมไม้ของศาสตร์ทั้งสองรัฐบาลของลาวรัฐบาลสหรัฐได้ร่วมมือกันสร้างพระบาทสมเด็จเจ้ามหาชีวิตนั่นเจ้าหน้าที่ทั้งหลายทอดพระเนตรการเฮ็ดบริษัทพร้อมสั่งนำเครื่องจักรมาใส่กำลังสูงสั่งก่อสร้างเทคนิคอีกด้วยงานสั่งอย่างดีทางสายนี้เป็นทางหลวงกว้างใหญ่ทนแต่ดินและนำไปมาได้ถึกฤดูพระทานงนยังเบาเฮาจื้อบ่ทันหลงเรื่องโครงการ30 ปีที่สร้างทางสายนี้ให้ไปมาถึงได้เวียงจันทน์กับไส้งอนตอนกันทางวางนี่มีไว้ซอยกันถนนบนสีสร้างคือเอาว่าตาเห็นจากน้ำกระดิ่งไปทั้งปากหินบุญสัวไก่พ่อได้เงาลอยลักกาไหวทางทุ่งดงป่าพิจารณาบอนขอจะลักเบาว่าก่อนบ่แม่นแต่เท่านั้นในพระราชอาณาจักรเข้าไปมาถึงกันตั้งแต่เหนือถึงใต้ทำให้ตอนต่อมา3 อาทิตย์ข้างหน้าองค์พระบาทสมเด็จพร้อมพระองค์มเหสีลวงบนนอฟ้าบัดนี้มาถึงแถวยนต์ย่านพระที่นั่งจำปาสักภาคใต้เข้าบุญขังวัดผู้ในมือนี้เสด็จเจ้าบุญนุ่มและองค์เอกพระตายาพร้อมด้วยพระนาทานรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการอยู่ทางคอยตนพระองค์เฮาเสด็จขึ้นทั้งสองเทิงแทนของเกียรติยศรับตอนเก๋กองกองสนามสองพระองค์เฮานั้นทำความเคารพศาสตร์สมพระเกียรติถึกต่อพระองค์เจ้าอย่างดีต่อจากนี้ขบวนแห่การเสด็จเข้ามาถึงประตูมุประสงค์คอยตอนประสงค์อวยไส้ให้สัญญาตัวเลยสวดสองพระองค์แจมเจ้าพระไทยตั้งต่อพระธรรมพระสงฆ์พ่มยังนำอวยพรลงใจมาเหสีทรงหับซอดอกไม้ผู้ค่อยถ่ายินถวายบรรดาพวกไฟป่าประท่าลาดทั้งม้วนได้ยินตีตาสันว่าพระองค์ได้มาเยี่ยมโอ้น้อพอไฟก็ค่อยของมือเตรียมการถ่าอยู่พอจังหวัดหอดมือมาเต็มกลุ่มกองสนามถวายการนับตอนสมบัติบารมีพระองค์เฮาทั้งสองจะมากมายหลายหล่นสนามหลวงจนในประชาชนไหลลังนี่ได้ศิลาจากจำปาสักพิธีการต้อนรับทรงท่าพระองค์เจ้าพระองค์เฮาทรงด้วยบริพันธ์เสด็จตรวจกองเกียรติยศรับตอนพระองค์เจ้ายังดีเด้อแม่ในมือนี่ประสาททั้งหลายตะกะมาคอยหับทรงท่าพระองค์เจ้าพระมเหสีเหงาพระองค์เฮาเสด็จออกทรงหับโซดอกไม้พระไทยเจ้าซื่นบานพระองค์เจ้าชีวิตเก่าต้านต่อหมู่ประชาชนว่าทุกคนเฮาเล่าได้พร้อมกันคันสู่เพื่อพิทักษ์รักษาไว้ยั่งความเบกลาดจนสละเลือดเนื้อเสียทิมนับบ่ไว้พระองค์เฮาเตือนไว้อย่าได้เตือความตัวสามัคคีบองดองหักแพ่งกันไว้พระองค์เฮาศิลาไปประชาชนเท่านั้นทั้งหลายคอยอยู่
รบศัตรูเป็นขนาดใหญ่ตัวจริงนักศึกษาโรงเรียนกสิกรรมชั้นมัธยมนี่แมนแกนแนววิทยาศาสตร์ต่อไปนี่จะได้เอาไปกล้าใส่บอลต่างๆประกอบส่วนเขาเฮ็ดให้ผลผลิตของการปลูกฝังในเขตปลดปล่อยเพิ่มทวีสูงขึ้นอย่างบ่หยุดยั้งได้หลายเซนมาแล้วแต่ดูแรงมักแก่เง่าไปดินหน้าแดกเขิบเป็นห้างเขียดมาบัดนี้ย้อนความพยายามของพวกเฮาและย้อนการเฮาก็สามารถก่อฝายน้ำได้ถึง8 แห่งมีน้ำแล้วเรื่องจะเห็ดหน้าแซงก็บ่เป็นเรื่องยากและหึงนานอีกแล้วให้ปีนี้จูแต่หัวปีอิ่มแดดพ่อฝนพวกเฮาทอเกลือเทแห้งลงหลายให้นี่จะต้องเอาเขาห่วงหนาสาลีเม็ดใหญ่มาให้พวกเฮามีไส้ชนะในฤดูเพิ่มพูนผลิตผลหากลุ่มตนเองนี่ในการสู้รบชาวหนุ่มเป็นกำลังออกหนาในการเพิ่มพูนผลิตผลก็คือกันสู้รบแดงเพิ่มพูนผลิตผลแห้งทั้งเพิ่มพูนทั้งกระทั่งเตรียมพร้อมสู้รบข้าวหนุ่มอยู่เสมอเปลี่ยนแปลงไปน้ำทุกมือทุกชั่วโมงหน่วยแปลนจักรเคลื่อนที่ของกองทหารเมื่อก่อนนี่บัดนี้ได้ปลุกโค้งจักรอันใหญ่สูงขึ้นแล้วนอกจากอาวุธธรรมดาแล้วบรรดานักรบของเฮายังสามารถซ้อมแปลงปืนจักรยิงเรือบินปืนใหญ่ห้อยหามอได้ดีแผนกพลาธิการเดินไปทันกับความต้องการของแนวรบพาหนะขนส่งมีรถยนต์บรรทุกเป็นกำลังสำคัญเคียงข้างกับพวกคนงานลำเลียงบ่ว่าโมงพักโมงนอนบ่ว่ากลางวันกันผู้ใดก็ออกแห้งเฮ็ดให้โมงตายของรถสั่นเข่าเพื่อขนเอาสิ่งของลูกปืนขึ้นไปแนวหน้าหลายขึ้นเติมมือชาวนุ่มพวกนี้ยิ่งปืนก็เก่งยกค้อนตีก็แห้งเครื่องมือเห็ดหน้าอันเห็ดอยู่ห้องจักนี่จะขนไปสู่บ้านใกล้บ้านไกลทั่วถึงกันลบล้างความทุกข์ยากขาดเขินอันซุกซุ่มที่เคยมีมาตั้ง100 ปีย้อนพวกครอบครองเก่าก่อขึ้นให้แกเศร้าให้หน้าเล่าเฮานั่นให้สูญหายไปนางสาวสมัยนี้ก็บทอดถอยต่อนากีตำหูเครื่องเชืองจักรอยู่ที่ห้องตำชุดเครื่องแบบทหารที่ยิบอยู่ห้องยิบจักรนี่ต้องส่งขึ้นไปสู่แนวหนาก่อนฤดูหนาวเอื้อยน้องไม่ยิ่งเตรียมพร้อมรับผ้าละและเฮ็ดนาที่ให้ดีอยู่ในแนวหลังในขอบขวนตัวหนังสือนาหนังสือพิมพ์หรือนาปึ้มอ่านอันใสสะอาดนี่เป็นเหมือนว่าพวกเขายังมองเห็นทองห้อยมูลเสือของพิมพ์เก่าแต่เมื่อพวกเขายังใส่แผ่นดินดากและก้อนหินแรงพิมพ์ใบปลิวและคำเรียกห้องต่อต้านแต่ปางก่อนยังเบิ่งไปในอนาคตอันยาวไกลเอาใจใส่การศึกษาอีกด้วยบรรดาชายยิ่งที่ควมนังอยู่ในห้องเรียนอบรมครูชั้นประถมและมัธยมนี่ในภายหน้าจะเป็นนายครูสอนทุกด้านศึกษาด้านวิชาการด้านหัดเรือแห้งเป็นผู้รับผิดชอบต่อนาเส้นลูกหลานต่อไป
ได้มีตัวหนังสือแล้วความสำเร็จของการค้นคว้าตัวหนังสือนี่เป็นความชื่นชมอันใหญ่มาให้แก่แถบผู้ดอยพวกเฮาวันที่1 เดือน 6นานี่โรงเรียนมูลศึกษาของพวกน้องน้อยแนวใดก็จะต้องมีดอกไม้สดชื่นมันบ่มีทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยพวกน้องน้อยนี่ล้วนแต่เป็นลูกผู้รู้ความเรียนเก่งสมในการต่อต้านยาวนานลำบากแต่เด็ดขาดมิใช่นี่บรรดาพนักงานฝ่ายแพทย์และประกอบส่วนอันเหมาะสมของตนเขาเฮ็ดให้กำลังแห้งสู่รบและกำลังแห้งเพิ่มพูนผลิตผลของประชาชนเพิ่มทวีขึ้นเที่ยงคางข้าเจ้านั่นมีหูพานั่นแมนสิ่งหนึ่งในมือในแสนสิ่งที่ผูกแนนมิตรภาพรักในทุกมือเวลาเมืองลาวนั่นบรรดาหมอและแพทย์ของพวกเขาได้ใส่หมดทุกความสามารถของตนใส่นำใจรับผิดชอบของตนทั้งหมดเข้าใส่การต่อสู้แต่ละชั่วโมงแต่ละหน้าที่เพื่อเอาชีวิตคนขึ้นมาความสามัคคีและจิตใจกล้าแข็งปานเล็กของประชาชนลาวปรารถนาสันติภาพที่สุดแต่ว่าเด็ดขาดบ่ยอมเอาเอกราชและอิสรภาพของชาติไปแลกเอาสันติภาพอย่างชั่วซ่านั่นจักเถื่อต่อหน้าการลุกเล่าจำต้องจับอาวุธลุกขึ้นต่อสู้ป้องกันตัวบ่มีทางอื่นใดอีกตั้งแต่ธงเที่ยงไปถึงผู้ดอยสูงสงครามประชาชนได้แพร่ขยายระเบิดขึ้นทั่วทุกบ่อนปานไฟไหม้ป่าพร้อมที่จะไหม้หัวบ่ว่าจะเป็นผู้ลุกลามใดๆกองกำลังหลวงได้ถูกปรับปรุงและขยายเป็นกองทัพอันกล้าแข็งถูกหล่อหลอมอยู่ในแปลวไฟของการสู้รบและนับมือนับก้าวหน้าขึ้นเรื่อยการนำผ้าอันฉลาดสองใสเป็นมิงขวัญอันแหลมคมของคณะตั้งแต่กองบัญชาการสูงสุดแนวทางการทหารปฏิวัติและยุทธวิธีอันถูกต้องรอบด้านลงถึงกองบัญชาการเขตพนักงานบัญชาแต่ละกองมันบ่เพียงแต่รับประกันชัยชนะให้การรบแต่ละครั้งเท่านั้นแต่มันยังรับประกันการเด็ดขาดมีชัยให้แก่การรบทั่วประเทศด้วยตามหลักการเสมอภาคเพื่อจิตประสงค์อันเดียวพิษาเอกราชของชาติทั้งสองกำลังกองทัพพลทหารชาติผูกสัมพันธ์กันมันเพิ่มทวีกำลังแห้งฟาดกำปั้นอันกล้าแข็งทั้งสองเข้าใส่หัวศัตรูความจริงในสนามรบแมนคำตอบอันแข็งปานเล็กของทุกล้านมดบันลบนี่ไปหอดบันลบอื่นบอนไหนมีศัตรูนักรบพวกเข้าก็พุ่งเข้าไปใส่เฮ็ดให้บ้านเมืองอุดเดียนรักษาเขตปลดปล่อยให้มันคง
หลังจากบั้นสู้รบหนึ่งแล้วก็มีโอกาสให้บรรดานักรบกลับเมื่อเขาอยู่ในวงแขนของพ่อแม่ประชาชนพวงดอกไม้อันสดชื่นสวยงามนี่น้องขอมอบเป็นการชมเชยคุณความดีของพวกอ้ายพวกเข้าจองนอนอยู่น้ำกันก็ได้ฟ้อนล่ำไปตลอดขึ้นจนแจ้งเสิร์ชสู้ให้ข่าวไสสนะปงปีกบินเพ่นไปไกลให้ศัตรูได้ยินเสียงล่ำของพวกเข้าจนเจ็บหัวและเส้นญาติพวกอ้ายจงหับเอาหมักข้าวอันมีน้ำหวานนี่ให้ความหักแพงระหว่างประชาชนกับทหารหวานขึ้นเติมเฮ็ดให้มือมวนคืนนี่ไปน้ำอ้ายหอดจอมผู้สูงมดบันลบนี่ไปหอดบันลบอื่นบอนใดมีศัตรูนักรบพวกเข้าก็พุ่งเข้าไปใส่เฮ็ดให้บ้านเมืองอุดเดียนรักษาเขตปลดปล่อยให้มันคงหลังจากบั้นสู้รบหนึ่งแล้วก็มีโอกาสให้บรรดานักรบกลับเมื่อเขาอยู่ในวงแขนของพ่อแม่ประชาชนพวงดอกไม้อันสดชื่นสวยงามนี่น้องขอมอบเป็นการชมเชยคุณความดีของพวกอ้ายพวกเข้าจองนอนอยู่น้ำกันก็ได้ฟ้อนล่ำไปตลอดขึ้นจนแจ้งเสิร์ชสู้ให้ข่าวไสสนะปงปีกบินเพ่นไปไกลให้ศัตรูได้ยินเสียงล่ำของพวกเข้าจนเจ็บหัวและเส้นญาติพวกอ้ายจงหับเอาหมักข้าวอันมีน้ำหวานนี่ให้ความหักแพงระหว่างประชาชนกับทหารหวานขึ้นเติมเฮ็ดให้มือมวนคืนนี่ไปน้ำอ้ายหอดจอมผู้สูง